ครับมากับจ่าตุ้ยเด้อมันอยู่แถวโน่นศาสตร์นี่ละเอาเมื่อยแล้วพดป่าจนเมื่อยแล้วว่ะพอไหวแล้วเข้าแล้วเครื่องทั้งสีแล้วไม้เดียวเอาเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้เข้ากันพูดนะพูดหนึ่งมาสามมือนี่มาสามนั่งอยู่ฟังพุ่นเมื่อยแล้วพอดว่าได้สูบพอดยาก็ไม่ได้สูบจมแล้วเอาปลาข้างไรไม่ต้องใช้หลายหรอกกินเช็ดตัวนั่นน่ะใช้หลายมันบ่กินใช้หน่อยๆเนี่ยไอ้พอดแต้เลยเดี๋ยวมาให้มึงกินจักตัวดีขอบทักเลยกินเจ็ดทักแล้วปุ่นเอาขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยไปแล้วทั้งด้วย ไปแล้วเริ่มเมื่อยปล่อยเราแก่เส้งกันให้เรานำคือเดียวกันนี่เจ็บปวดเมื่อไรเนี่ยเดี๋ยวจิบปวดเอาแนวรอเขากับว่ามีอย่างไรเลือดใช่ค่ะเลือดแนวรอวะมีเลือดกับโค้งไก่เขาหอยเลยมัดเป็นตัวหอยไปเลยเพราะต้องใส่ดอกถุงเขียวมันบ่กินดอกไม่บรรยากินดอกไก่เหนียวก็ได้น้ำมือสวยทำดีน้ำมือขึ้นทำไหนเช่นไรหากินย่ำเวียนนี่แหละไม่ค่อยเห็นหงน้ำมือขึ้นเนี่ยว่าหายมาเมียโจมไว้ทันย่ำขึ้นในจับตะปลาตัวยุ่งเงี้ยนครับว่ารถไฟฟังพุ่นก็ได้บ่หน่อยคือกันมานำกันละทีมเดียวกันน้ำมือขึ้นขึ้นอีกครั้งอ๋อขันย่ามันขึ้นนี่บ่ว่าเราอยู่นี่โอ้ไม้นี่อันบ่นั่นอีหลีบ่หูจักดอกเพราะว่ามันอยู่ในป่าไม้รับบอกไปก็บ่หูจักคนเชียนเป็นความจริงโอ้คือบ่กระตุกปลากินเม็ดแล้วดันยกขึ้นถือไว้มันก็บ่ติดไปย้ำตัวว่าเป็นภาพแล้วมีแต่ใส่สวยๆน้ำนี่งามมาต่อจันยี่ลีแต่ว่าย่ำขึ้นมื้อเวลาดอกมาแต่ย่ำเว้นนี่แหละย่ำขึ้นออกบ้านว่าได้เมียบ่อยมาจับปลาตัวยุ่งเงี้ยนเขาว่าตรงๆว่าเมียบ่อยมากเอาเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ้งตัวนี้เฮ้ยกระตุกกับบ่ติดจะไอ้กล้องบ่กระตุกบ่ติดเบ็ดเอาลงพูละหลังย่ำป่ามันเล็งเอาลงหลายหลังบ่ได้
เอาเดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้ก่อนบ่มีฝีมือไว้ปลาเนี่ย แม่นเห็นปะ